2 คนค่ะรถยนต์ใช่ไหมคะรถยนต์ค่ะ110 บาทค่ะมีเศษ10 บาทไหมคะไม่มี10ก็ได้นะยไม่มีเลย ไม่เลย2 คนนะคะ 2 คนค่ะประมาณ500 เมตรนะคะเลี้ยวขวาติดต่อกลางเป็นจ้ะขอบคุณค่ะ ค่ะเลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย ก็เลี้ยวขวาตามทางนี้ไปเรื่อยนักเที่ยวเลือกพื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ถ้านักเที่ยวประกอบอาหารที่เป็นแบบเตาอั้งโล่หรือว่าปิ้งย่างที่มีควันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีศาลาประกอบอาหารอยู่ที่ลานวังประเวียนแล้วก็ห้องน้ำห้องสุขาค่ะจะอยู่ตรงข้ามมี2 จุดอยู่ตรงข้ามลานวังประเวียน1 จุดกับตรงนี้1 จุดถ้าเกิดนักเที่ยวกลางที่ลานแก้วนักเที่ยวก็ใช้ได้2 จุดค่ะแล้วก็ส่วนข้างบ้านเสือตรงข้ามตรงนี้นะคะนักเที่ยวก็มาใช้ตรงนี้เพราะว่ามันจะใกล้ค่ะแล้วก็เราจะงดใช้เสียงหลังจาก4 ทุ่มค่ะแล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเลือกพื้นที่กางเต็นท์แล้วก็กางได้เลยเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บค่าบริการตอนเย็นอีกทีนึงค่ะ